สวัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีครับขอต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยส์กับการรีแคปนะครับ Melody of Secrets ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบถูกเงี้ต้อโอ้โหงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอป้าขนาดนั้นเลยเหรอป้าขอเอิดป้าเป็นไรอ่ะคอเป็นไรเอิดแรงเอิดเอิดแรงนั่น มันมันเดาถูกแบบสะใจเราถูกเพราะว่าแบบสะใจแต่เมื่อกี้ตกใจนะตอนตอนที่เปิดหน้ามาเป็นจู้อะ ตกใจยังไงคือตกใจที่เดาถูกเออตกใจแบบฮะเพราะว่าตอน EP1ป้าเดาเอาไว้ว่าตัวของตัวของคนนั้นน่ะรักแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นคนอื่นเลยที่ไม่ใช่เป็นหน้าของพี่ฟอร์สเออที่แบบว่าอ่ะแทนใจใช่เออตอนไม่ใช่นั้นจะเป็นแทนใจอยู่ซึ่งแล้วพอมา EP2เราก็แบบเฮ้ยสมมุตินะว่าคนนั้นน่ะคือจู้ซึ่งเราพูดเพราะ คิดว่าไม่ใช่คิดห่างว่าเป็นไกลความ ไปไม่ได้ คิดไม่คิดว่า ไม่น่าคิดจะมาอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ที่สุดเออมีมี ก็เป็นเกิดไงล่ะขึ้นแล้ว พี่เติ้ลสารฝัน พีเตอร์สันฟาน จูบุ๊กจูบูจูบุกแต่ว่าเอาแต่จริงๆมันตกใจจริงนะมันตกใจหลายเรื่องมากอืมเออสิ่งสุดท้ายอ่ะแทนเนี่ยนะฉันเรียบเรียงก่อนมันตกใจอะไรบ้างนะฉันจำไม่ได้ละทันพทันพบบเดี๋ยวนะแทนแทนคุณคืออืแทนมคุณไม่ใช่ทันพบแล้วแต่ก็แทนคุณคนในความรักทรงของจำทันของพบความทรงเอ้ยจำของบทเพลบทเพลงงอ่ะคือทันคือทัทันพนพบบที่ใช้ชื่อแทนคุณอืมเออแล้วก็มากรีดกันอีกทีหนึ่งทีตกใจทีนี้ก็คือ ตอนที่ทันพบเป็นจู้ก็คือเข้าใจคือมัได้นแบบว่าตอนที่นางลองจูบอะแล้วทำไมอืมนางถึงบอกว่านางถึงไม่คุ้นกับรสจูบนี้เลยความรู้สึกนี้เลยก็ไม่เพราะว่าใช่ก็ไม่ใช่เขาจริงเพราะใชว่า่มันไม่ใช่ตัวแทนคุณตัวจริงมันดันเป็นแทนคุณตัวนู้น ๆอืมเออฉันอยากรู้เลยอ่ะว่า มันจะมีซีนที่จูบกับจู้จริงเหรอ เออฉันบอกใช่ไหมเลยว่าฉันอยากสัมภาษณ์สดไม่ฉันว่านะเอาตรงๆนะมาแค่นี้แหละมาอ้าวพี่แค่นี้แหละปอมันมีมาแค่เล่นไวฉากในโอลินอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยเหรอมันมีฉากในเต็นท์ด้วยเด้อก็เขาถึงบอกว่ามาแค่นี้ไงคือมันแบบ มาให้รู้พอรับมาเชิญให้รับเชิญรู้ว่าในสมองเขาเรียกอะไรในความทรงจำจริงๆแล้วอะแทนใช่คุณคือหที่น้าตาเป็นแบบนี้ แทนคุณในไดอารี่อ่ะหรือว่าทันเออพบอ่ะเออที่มันต้องมีรอยแผลใหญ่ที่ข้อมือคือเกิดจากการก็ที่น้องลูกบุ๊กกรีดเนี่ยนึกออกปะเขาก็เลยเอามาแค่นี้นึกออกปะเพราะน้องลูกบุ๊กกรีดไปแล้ว กรีดไปเลยเงี้ย พอเห็นเป็นหน้าจู้กูเออก็คือใช่อ๋อแต่ที่ไม่จคิริงๆแล้วอาจวไปเลย จะใช้วิธีอย่างนี้ เออไม่ใช่อย่างแค่นี้ไม่อาจจะอย่างคือจะการอนี้เลย่างนี้แต่ว่ายจูเอามือบังนะอ๋อเออก็คือตีกันซะก่อน เออโธ่งั้นก็เป็นการเฉลยในช่วงแรกนะของซีรีส์ว่าโอเคคนในไดอารี่คือทันภพที่ใช้ชื่อแทนคุณ หรือว่าที่ใครเดาไว้นะเมื่อกี้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มี4 EP จะเป็นเรื่องจริง คือ EP หน้าก็คือจบเฉเลยคนร้ายลยจบได้เลยจบก็ต้องยอมไม่รับว่าแต่นางยังวิธีแบบไม่รู้ว่าใครเรื่องมันเป็นแบบเนี้ยมันมาแค่4 EPถ้าตัดเป็นหนังก็คือจบหนังได้เลยนะ เออืมอมันจบได้เป็นภาพเลยนะยนตร์เพราะว่าใช่ไหมถูกไหมเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วภาพสวยปมถูกคลายจริงจบแล้วนึกออกไหม4 พีจบได้เลยอย่างนี้เป็นแต่มูเตเลิฟปมมันเลยอย่างเงี้ยเหรอยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนฆ่าบาก็งทีถึงมันบอกว่า ก็ต้องป EP ล่อยให้หน้าปริศนาถ้ามันจะมันเป็นจบใน เรื่องขอ EP งอหน้า นาคต EP หน้าบ้าเขาก็เฉลงยแล้วไงอย่างจุก นี้ EP จบหน้าก็จับได้แล้วถ้าเอเขาจะจบใน อ EP หน้าจุกก็คือใครจริงก็ได้อะไรเงี้ยเหรอแบบอาจจะเป็นโนเนมสักอย่างไม่หรอกคือป้าว่ามันแค่เป็นการคลายปมแรกเฉยอืมเหมือนเป็นปมต่อไปคิดเหมือนกัน ที่ใหญ่ขึ้นถูๆกสู่สู่ปเพราะว่ามที่ใหญ่กว่านี้สารวัตรดาวก็ยังตามสืบอยู่เลยว่าถูอีมอกไซค์เป็นใครฉันบอกว่าฉันแล้วสมพ่อมุติทำอะไรคือไม่อีกต้องกังวลว่ามันจะมี4 EP ฉันบอกว่าฉันสมมุตินี่เดี๋ยวสมมานั่งกังมุติถูกวลเหมือนเขาจะเหมือนเขาเรีไม่ยกออฟฟิเชียลประกาศว่ามี4 EP อย่างนั้นแหละฉันเชื่อไปแล้วนะไม่ได้กังวลแค่เรารีแคปว่าโอเคปมแรกมันคลายแล้วเหลืออีกอืม7ที่จะต้องแบบมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไงอืมอืมอืมเมื่อกี้ที่พี่ปอนจดเอาไว้อ่ะอ่คืออะไรานะคะแบบหลายอัตลักษณ์ชอตอนแรบอะไรกตอนแรกว่าพวกนี้นะจะมาคุยตอนรีแคปแต่ปรากฏว่าพาร์ท 4เขาเฉลยไปแล้ว
เฉลยว่า ก็เลยว่า คือพี่กำลังคิดว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่ถูกยิงเนี่ย ก็คือรักแรกจริงที่ออกมาแล้วความทรงจำของบทเพลงบทเพลง ที่มันหายไป บทเพลง เพราะว่าอย่างนี้นะ คือหนึ่งภาพที่เขาแรกพบกันเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นการสีไวโอลินในใต้ต้นนั้น อืม แต่ภาพสุดท้ายของบทเพลงกับแทนคุณของบทเพลงเองอะนะ คือการถูกยิง อืม แล้วปรากฏว่าไอ้ปมตัวเนี้ย มันคือแบบช็อกอะไปเห็นแบบเห็นกับตาตัวเองว่าแฟนตัวเองถูกยิงอะนึกออกปะแล้วมันก็เลยช็อกพอช็อกเสร็จปุ๊บมันเลยกลายมาเป็นว่าแบบ มันเป็นเหมือนกับกลไกอัตโนมัติของร่างกายอะที่แบบต้องการจะลบความทรงจำที่ทำให้ตัวเองไม่มีความสุข ก็ อ ลื อก มไปเลย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยกลายมาเป็นว่าอีกความทรงจำช่วงนั้นอะตรงตอนนั้นกับคนคนนั้นอะหายไปหมดเลย ก็พอมันเป็นกลไกของป้องกันตัวเองใช่ไหมที่แบบเห็นกับตา เห็นกับตาว่าแฟนถูกยิงอะไรเงี้ยแล้วในเรื่องของพาร์ทเนี้ย มันแบบรักมากเหลือเกินอ่ะหวานเหลือเกินเท่ากับมันแบบมันรักอ่ะจนกลายมาเป็นว่ามันเลยทำให้พี่รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นการแบบกลไกป้องกันตัวเองหลังจากที่เห็นคนรักถูกยิง ก็เลยแบบว่าความทรงจำนั้นทั้งก้อนอ่ะก็คือหายไปหมดเลย เกี่ยวกับคนรักอ่ะเพราะว่าคือถ้าทางจิตวิทยาเดี๋ยวป้าต่อให้พี่หน่อยละกัน แต่พี่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ถ้ามันต้องการจะโปรเทคตัวเองเนี่ยไม่ให้เจ็บไม่ให้ปวดไม่ให้มีความรู้สึกสูญเสียจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นว่าเอาร่างกายมันดีลีทความทรงจำนี้ออกไปเองอะไรเงี้ย อืม จนกระทั่งได้รับไดอารี่ งั้นแสดงว่าใน EP 1ที่เราคิดว่านางความจำเสื่อมเพราะที่เหตุการณ์ไฟไหม้ก็แสดงว่าไม่ใช่เหรอหรือยังไง พี่ว่าไอเหตุการณ์นั้นน่ะ น่าจะมีแทนคุณที่เป็นจู้อยู่ด้วย อืม ก็คือพัน อา ภ จ พ จะไม่ได้ตายด้วยการโดนยิงอย่างเงี้ยเหรออาจจะตายในการ ไม่ เพลิงไหม้ พี่ว่าน่าจะตายด้วยการโดนยิง แต่ว่ามันมีเหตุอื่นๆใด ๆ มาหลอกล่ออีกอย่างนึกออกไหมาโอนเช่น สมมุติว่าเขาต้องการจะฆ่าทันภพสมมุตินะเขาต้องการจะฆ่าทันภพแต่เป็นการแบบวางเพลิงไปก่อน แล้วไม่ตุย โอ้ เหตุการณ์ อะไร ต่อ อย่างเงี้ย เนื่องอะไรอย่างนี้ หรือต้องการแบบทำใหม่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันจะตายอ่ะก็คือจะทำให้ศพเนี่ยตายแต่ว่าตายโดยที่แบบว่าจริงๆแล้วไฟไหม้นะแล้วนี่คือไฟคอก แต่ที่ไหนได้คือถูกยิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละแต่คือความรู้สึกพี่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะที่มันเป็นที่มันภาพโดย EP ห โด นึ่ น งอ่ะ ยิงใต้ต้นไม้ ที่มันยิงอ่ะใต้ต้นไม้อ่ะมันเหมือนกับการเอาสองเหตุการณ์เนี้ยมาเมิ อาจ ร์ จะ กั เป็น นมโนภาพ ใช่ เป็นเหตุการณ์ที่เอาสองเหตุการณ์นี้มาเมิร์กัน ก็คือเหตุการณ์แรกที่เจอกับเหตุการณ์สุดท้ายที่จาก มันเป็นสองเห เผล ตุการณ์ที่ อ เอา ๆ มา ว่าเผลอๆเหตุการณ์ที่โดนยิงอ่ะ อาจจะไม่ได้โดนยิงที่ใต้ต้นไม้ก็ได้นะ ไม่ โดน ใต้ต้ ยิ น ง ไม้ ที่บ้านหรือเปล่า โดนยิงที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เขาเอา อืม เหตุการณ์สองเหตุการณ์น่ะมาเมิร์ มา กันใช่ ฝันอยู่อะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่ มันเอามาเมิดรวมกันเป็นเหตุการณ์เดียว ซึ่งเหตุ ฉัน กา เล ร ย ณ์ เดาว่าน่าจะโดนยิงที่บ้าน แต่แบบว่าพอโดนยิงเสร็จปุ๊บเขาคนร้ายอ่ะทำลายหลักฐานไงเผา อะไรอ อะไร ย่าง แบ นี้ บ เป็น นี้ ต้น มันก็ รู้สึ อาก จจะ ภาคภูมิใจมารับ A ไปค่ะทุกคน หรือว่า เลย มันด้วยสาเหตุนี้แม่เลยไม่เล่าเรื่องที่ อืม ทันภพตุยให้นางฟังหรือเปล่า แต่พี่ว่าส่วนตัวนะ พอมันมีกลิ่นแบบนี้เนี่ย มันน่าจะมีเรื่องราว เกี่ อะ ยว ไร กับ กั พ่อบ ปะ พ่อ คิด ต้อง เหมื มี อน พ่อ กัน เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หมาย แล้ ถึ ว ง ก็ พ่อของบทเพลงน่ะเหรอ พ่อของบทเพลง ใช่ เพราะมันเหมือนกับ ไม่รู้ว่าแบบไปเจอต้นสายปลายเหตุที่เป็นเรื่องแบบไม่ดี ไม่ สี ดี เทาของพ่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วสรุปแล้วคนที่สั่งเก็บคือพ่ออะไรอย่างเงี้ย ใช่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่หรือ ทันภพอะเป็นหมอด้วย หรือคนที่สั่งเก็บอะอาจจะไม่ใช่พ่อ แต่ว่าเป็นคู่อริของพ่อเพราะพ่อก็ตุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้เลยทำให้แบบว่ายายอย่าเกลียดนึกออกปะ ห แบ รื บ อจ มี ริ คอง น ๆแล้ว ฟ lict เป้า กับ หมาย ยาย ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ทันภพแต่เป็นบทเพลงอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าอาจจะมาทำร้ายพ่อบทเพลงอะไรอย่างเงี้ย โดยการทำร้ายบท ก็ เพล เป็น ง ไปได้เหมือนกัน แต่หมายถึงว่าทันภพมาตุยในเหตุการณ์นี้ อะไรอย่างนี้ อ๋ออ อาจจะมีความเป็นอะไรคือ สมมุติว่าคือมันเกิดอุบัติเหตุแหละ แต่เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุนั้นนะมันเกิดขึ้นจากไม่ใช่อุบัติเหตุมันเกิดการฆาตกรรมแหละ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้เหตุการณ์ฆาตกรรมนั้นอ่ะ มันจงใจจะไปที่ใคร เออ แต่ว่ามันมีการตายเกิดขึ้น โดยคนอาจ ที่ จะ ตายก็คือทัน ทัน ภ ภ พ พ อย่าง อาจ นี้ จะเป็นอย่างที่ลุงบอกนะตั้งใจจะมาจัดการบทเพลงมากกว่าแต่จู้มาทันพอดีก็เลย อยู่ ทัน ด้ ได้ วย มา หรือ พ อะไร บ ก็ ที ว่าไป นี้ อย่าไปยุ่งกับคนรักของฉันเงี้ยใช่ไหมอ่า ปุ๊บ ตายใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่ไม่แน่ จริงๆ ก็ แล้ ป ว ระ เนี่ มาณ ย นี้ จริงๆ แล้วก็คือเพลงเป็นคนยิงจู้ เอา อุยตายแล้ว มีความเป็นไปได้สูง อัน ถ้า เนี้ย เป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นชีวิตจริง อ๋อ อ่า ไม่ แร แต่ ง ว่า เกิ มันก็อาจจะ น นี่ก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะตั้งใจยิง สัก คื ค อน ห อา นึ่ จ ง จะ ก็ ไป ได้ foul แบบ out โด จ น ริง จู้ ๆ ก็ แท ได้นะ น ว่า reverse กลับอะเข้าใจป่ะ บอกว่ามันอาจจะไป foul out อะไรอีกอย่างหนึ่งแทน แล้วก็ทำให้เกิดอา เอ การ แล้วก็พอ อ ถึงเวลาแล้วมันทริกยิงไปเสร็จแล้วมันก็ แบบ blank ไปเลยก็ได้ แม่ก็เลยไม่ยอมพูดอะไรไง อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อย่าเติมทฤษฎีเยอะค่ะ แค่นี้ก็งงแย่ๆอยู่แล้ว แหม ฉันว่าเราเข้าใกล้ความจริงได้มาทุกทีแล้ว เรารู้สึกมั่นเนาะ พอเราทายถูกไปเรื่องหนึ่ง เรามั่น เหย มาก อะเลยเปล่า เหยอะ เราเดาด้วย เดี๋ยว ควา ก่อ ม นนะ มั่น เอาจริงๆนะ เรามั่นตั้งแต่ทายไม่เคยถูกด้วย เอ อย่าว่า อ แต่ทายถูกเลย ทายไม่ถูกเราก็มั่น กลัวอะไรกับ เรา เรื่อง มั่ แค่ นทุก นี้ ครั้งที่เราทาย ทายไม่ถูกเราก็ ถูก เบลอๆบึมๆอึ ถู มๆ ก ใช่ แล้วเรา แล้ ก็ วก็ ทาย ทายใหม่ ทฤษฎี เอางี้ ใหม่ แล้ว ได้ กัน เสมอ จำได้ไหมว่าตัวเองพูดอะไรไว้บ้าง ไม่ได้ค่ะ นึกออกมานึกออกมาก็ประมาณนี้ งั้นแสดงว่า อืม ทฤษฎีบทเพลงมีบทใจเนี่ย อาจจะแบบว่าอ่อนลงเนาะ EP อ่อนลง อ่า เพราะว่าวันนี้บทเพลงเป็นคนบอกเองด้วยว่าเป็นลูกคนคนเดียว ไม่ ถ้า อืม อันนั้นน่ะมันเอาจริง ๆ อันนั้นมันก็ยังเชื่อไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้อะว่าแม่อาจจะป้อนข้อมูลได้ไง อย่างที่เราทฤษฎีเนี่ยยัง ก็ยังมี มันยังมีประเด็นของ เอ สอ อ งบุ ถ้า คลิ คิ ก ดว่า มีอะไร นาง ใด จะ อีก เป็น ไม่ใช่เหรอ บทเพลงบทใจอะ หลาย น อัตลักษณ์ โด ว่ะ นแม่ป้อนเข้ามา เออ เพราะอย่าลืม อื ว่า ม เรื่องคำหยาบอะไรด้วยนะ มันยังมีตรงนั้นอยู่นะ ที่แทนคุณบอกว่าคุณเมื่อก่อนไม่เคยพูดคำหยาบเลยอะ อืม ไม่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าแทนคุณก็รู้แล้ว แทนคุณจริง ๆ ก็รู้แล้วนะว่ามันเหมือนกับการฆาตกรรมเนาะมันเหมือนรอวันที่จะให้รู้อะนึกออกปะ คือเป็นมีการจงใจอ่ะเพราะว่าประเด็นคืออย่างนี้ เพราะว่าบทเพลงเคยพูดแล้วว่า ผมอ่านไดอารี่ อืม ถูกปะล่ะแล้วก็เลยเจอคุณอย่างเงี้ยนึกออกไหมหมายถึงว่าก็เลยมาเจอ เพราะว่าอันนั้นคือในเมลถูกปะที่ส่งไป ถูกปะ ใช่ แต่ว่ามาเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอ่านไดอารี่เขาถึงแบบเป็นอินสปิเรชันที่ให้เขาแบบมาเจอจนมาเจอจริงๆอะไรเงี้ย แต่แสดงว่าเมลนั้นก็เป็นเมลแทนคุณจริงอะสิ เป็นแทนคุณนะปัจจุบัน ไม่ใช่เมลอะไรนะ ไม่ใช่เมลของทันภพอะสิ ไม่น่าจะใช่เมลของทันภพซึ่งอันนี้แหละ ซึ่งแสดงว่าจริงๆแล้วว่า พี่เชื่อว่าพอรู้ว่าอ่านไดอารี่แล้วอะคือมันรู้หมดเลยว่าแพ้อะไรไม่แพ้อะไรตั้งแต่แรกมันรู้ตัวอยู่แล้วว่า สักวันเขาต้องรู้ อืม อืม แต่ว่ารอเวลาให้แบบได้รู้อะแล้วมันจะต้องไปปมต่อไป ที่ใหญ่ขึ้น เนี่ยแต่ลุงก็แอบคิดว่าอีทันภพมันมีเหตุผลอะไรที่ถึงต้องปลอมตัวเป็นพี่ชายตัวเอง ที่ไป คือ คุย ไม่ กับ ยอมใช้ ตัวเง ชื่อ อะ ทันภพใช่ไหม ทำไมถึงไปใช้ชื่อตัวเองว่าแทนคุณตอนที่เป็นแฟนกัน มัน กับ ต้องมีซัสเปกบางอย่างไง มันก็น่าสง พอ สัย เขาเป็น นะ ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอนักอาชญาวิทยา เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรใด ๆ บางอย่าง ใด ๆ ต้องมีเขาเรียกอะไรวะ มันจะต้องมี การปกปิด มี อะไรอย่างเงี้ยเหรอ กลิ่นมีครูมีอะไร แต่เอา ที่ เข้า แบ จริ บ ง ว่า ไอ้คน ตั้ ที่ ง เป็น ปักธง คน อะไร ที่ อ เป็ ย่าน งเงี้ นั ย กอาชญาวิทยาคือแทนคุณนี่ทันภพเป็นหมอ ไม่ ใช่ ตอนที่พูดหร ทัน อ ภพเป็นหมอ ทันภพเป็นหมอ ที่ข้อมูลของหมื่นไมล์ที่หมื่นไมล์ได้มาไง พี่ชายคนโตคือแทนคุณ แทนคุณเป็น แทน อา ภ ช พ ญะ แทนภพเป็นแทนคุณเป็นอาชญะ ใช่ ทันภ แล้ว พเป็นหมอ คือเป็นหมอ แล้วตอนนั้นหมื่นไมล์คิดว่าทันภพคือแทนคุณไง ใช่ ก็คือแทนคุณเป็นนักอาชญะจริง ๆ แหละ คนที่ จริงๆ เสียไป แล้ว คือหมอ ก็คือ ถูก ข้อมูลของแทนคุณเป็นจริงหมดเลย อืม อืม แต่ตัวทันภพเองดันไปสวมรอยว่าตัวเองเป็นแทนคุณไง ก็เลย เอา สง ชื่อ สัย มา ถูก เอาชื่อมา ทำไมถึงเอา มา ชื่อมา น่าจะเป็นความเป็นแบบอย่างนี้มาป้า คือน้องชายปลื้มพี่ชายอะว่าแบบพี่ชายผมเก่งอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเป็นเหมือนพี่ชายผม
แล้วไปเจอคนหนึ่งที่แบบว่าเว้ยรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้จะตอบชื่อใครคือเหมือนกับ ไม่มั่นใจตัวเองเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอาชื่อฮีโร่กูไปก่อนแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น long relation ไงอย่างนี้ทุกคนตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นที่ระบบหรือว่ามันเป็นที่สัญญาณของอินเทอร์เน็ตขอ แต่มัน แบบ เป็น แรป ห้า อัพ คนเลยไง ก็เลยจะ อื แบบจะขอ ม แรปอัพใน EP นี้กันเร็วๆกันนิดนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตามขยี้กันตอ มาน ใน EP เมาส์ หน้า กันให แล้ว ม่ กันนะครับนะทุกคนก็ถือว่าจริงๆแล้วว่ามันเรามีปมที่เราคิดว่ามัน1 2 3เนอะว่าจะเป็นแบบไหนยังไงทำไมมันเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนี้เอาอย่างนี้ขออนุญาตยกยอดไปเป็นพูดคุยใน EP หน้านะครับทุกคนครับแล้ว เอา ก็ งี้ไหมอยากเอิดอ่ะ อยากเอิด ขอทิ้งคำไว้1 คว่า ว่า ำ dissociative amnesia ไปตามอ่าน แปล กั ว่า นแล้วมาดูว่าเป็นจริงหรือเปล่า ไปก่อน อืม ไปหาเองด้วย แปล ให้ไป ด้วย หาเอง ค่ะ ด้วยใช่ไหม ถูก โอเค ถูก โอ ถู เค ก ป้าทิ้งไว้ให้นะคะว่า dissociative amnesia ทุกคนมาจดโจทย์ของแพทย์หญิงคุณหญิงคุณครู This ค่ะ อะไรแอม เดี๋ยวให้ แอม เดี๋ยว โม ให้ เนี ป้าย เขา แอ ส่ง ม ลิ นี งก์ไป เชี ให้ ย กูว่าแล้วมันต้องมีแอมโมเนีย อันนั้นเยี่ยวอูดไปค่ะไป อ่ะ นะคะ เดี๋ ทุ ยว ก จะ ค ขึ้ น นคำศัพท์ให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เอ ก่อน อ ที่เราจะดับกันไปกว่านี้ค่ะเร็วๆ เราไม่ดับธรรมดาดับทุกคนแล้วแทนที่ยังจะไม่ได้เรนเดอร์ด้วยถูก น่ากดตรงนี้ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ แต่ว่าฝากด้วยฝากกันบ้านของแพทย์หญิงคุณหญิงคุณครูดรปาลาปายใดๆใดๆ แล้วก็ ตั้งสัต ฝาก ว์ยืนไว้ด้วย สัมภาษณ์ฟอสบุ๊กด้วย ถูกต้อง ฝาก ถู ส ก อง ต้ ฝาก อง สัมภาษณ์ด้วยนะครับ แต่สำหรับพวกเราวันนี้ทั้ง 5 คนต้องลากันแล้วจ้าเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีค สวัสดีครั รับ สวัสดีครับ ยิ่งกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง